เดี๋ยวมันจะล่วงแทนที่มันจะขึ้นอ่ะมันล่วงโอเคไหมอ่ะเห็นศาลากลางน้ำตรงนู้นไหมเห็นไหมเลี้ยวซ้ายครับผมระวังเครื่องล่วงนะขึ้นตรงรถหัวโน้มหัวลงมาหน่อยเห็นไหมเห็นศาลากลางน้ำยังเห็นแล้วขึ้นไปอีกนิดนึงช้าซ้ายหน่อยเห็นไหมเครื่องเอียงทำยังไงเครื่องเอียงเราจะไปตรงนู้นซ้ายหน่อยนั่นแหละโอเคครับความสูงให้อยู่ประมาณนี้ครับ700 800 1,000ครับเลี้ยวซ้ายหน่อยสังเกตไหมเราไม่ตรงเลยไม่ต้องมองข้างในนะดูข้างนอกไว้ครับท้องฟ้ากับพื้นดินไม่มีพื้นดินน้ำทะเลเป็นพื้นดินครับบังคับไว้อย่าปล่อยเครื่องบินมันปล่อยไม่ได้โอเคตอนนี้โน้มหัวลงโน้มหัวลงอีกลดความเร็วนิดนึงนะครับเห็นศาลากลางน้ำไหมเห็นศาลากลางน้ำพาไปหน่อยพาครูไปหน่อยเห็นไหมศาลากลางน้ำอยู่ไหนไม่เห็นเลยโกหกซ้ายศาลากลางน้ำซ้ายถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาเห็นไหมเครื่องมันไปขวาเราก็ไปขวาด้วยเป็นมุสลิมไหมครับไม่ครับไม่เป็นมุสลิมปล่อยมือไมค์คอนโทรลยกมือไหว้พระหน่อยโอเคครับผมอยากดูซีโร่จีไหมไม่เอาเหรอลอยตัวนิดนึงไม่เอาโอเคเลี้ยวซ้ายครับผมเลี้ยวซ้ายเนี่ยตรงนี้ปากอ่าวเราเลี้ยวซ้ายบนนะครับรักษาภาพให้ได้แบบนี้ดึงเข้าหาตัวหน่อยทุกครั้งที่เครื่องเลี้ยวเครื่องมันจะหล่นลงไปนิดนึงนะครับนี่เลี้ยวซ้ายนั่นแหละมันจะฝืนตัวเรานิดนึงนะแต่ว่าได้อยู่ครับประมาณนี้รักษาความสูงสุดยอดครับไม่ต้องเลี้ยวปีกลึกเยอะขึ้นกลับมาหน่อยแต่เป็นตัวเมืองกรุงเทพไหมครับเลี้ยวซ้ายอีกเลี้ยวซ้ายไปอีกเลี้ยวไว้เลี้ยวไปเลี้ยวไว้ออกทะเลเลี้ยวซ้ายจนวนออกทะเลไปสังเกตไหมตอนนี้เครื่องเราตกลงดึงเข้าหาตัวนิดไม่ต้องเทเยอะเห็นสะพานแดงนะสะพานแดงสถานที่ท่องเที่ยวครับนะครับหลังจากนั้นเลี้ยวขวาUber 01 Mission Complete ครับ Request RTB Uber 01ครับ Runway 16 in use Report Left Downwind Runway 16 Report Left Downwind Runway 16ครับ Uber 01เห็นหลังคาสีน้ำเงินไหมเห็นครับพาไปเดินพื้นที่ดินแดงๆตรงนั้น